ผมมันก็ยุ่งอย่างเงี้ยจะเป็นฮามอยนี่ดีนะโชคดีนะยังมีจะงอยอยู่หลายคนคงจะจำภาพสุกัญญาตอนที่สมัยสกินเฮดได้เนาะหลายคนก็งงว่าสุกัญญาใจมั่นสาวมั่นทำเป็นอีโลนซ่าเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเด่นดังขึ้นมามีคำพูดหนึ่งนะครับมีน้องรุ่นใหม่ในยุคปี 2000 ไปแล้วนะเขามาคุยกับสุกัญญาเขาบอกว่าพี่คะบริษัทพี่เก่งมากเลยนะคะที่สามารถวางอะไรต่อมีอะไรจนกระทั่งทำให้พี่โด่งดังขึ้นมาและกลายเป็นแบบไอดอลในยุคนั้นนะเราก็ขำในใจแต่เราก็รู้สึกสงสารน้องเหมือนกันว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่หลังปี 2000 นี้เขาไม่มีความเป็นตัวของตัวเองจนกระทั่งเขานึกไม่ออกเลยว่าศิลปินแต่ละคนนั้นน่ะก็มีคนที่คิดเองทำเองเป็นเหมือนกันนะครับไม่ได้ถูกวางไว้ด้วยบริษัทสักทีเดียวเราจะมาพูดถึงเรื่องของวันที่เราสกินเฮดวันนั้นนะครับเริ่มต้นเนี่ยอัลบั้มเนี่ยตอนนั้นผมยาวเป็นนางแบบเขากะไว้ว่าจะต้องเป็นผมฟูเลยนี่แบบปัมมี่เลยแบบน้องปัมมี่เลยผมฟูแบบนั้นเลยสุกัญญาก็ไปตัดซะเหลือบ๊อบแค่นี้มีอุบัติเหตุทางความรู้สึกก็ไปตัดปุ๊บพอตัดเสร็จแล้วปุ๊บก็ถ่ายปกอย่างที่เราเห็นกันก็คือชุดแต่งงานที่มันมีผมบ๊อบนะครับพอถ่ายปกเสร็จถ่าย MV เสร็จยังไม่ทันถึง2 เดือนเลยสุกัญญาโกนหัวซะแล้วเพียงเพราะว่าเวลาที่เราไปไหนมาไหนมีแต่คนบอกว่าพี่มิเกลสวยจังพี่มิเกลเซ็กซี่จังแล้วตอนนั้นภาพเซ็กซี่ของเราที่เป็นเซ็กซิมโบลก็ยังอยู่ระอุอยู่คุกคุนอยู่ตลอดเวลาเราเลยต้องข้อสงสัยขึ้นมาว่าถ้าผู้หญิงไม่มีผมจะยังมีความสวยความเซ็กซี่อยู่ไหมไหมเกินไปกับเขาทำแบบว่าลืมทุกสิ่งคืนมาคราวนี้คงโดนเข้าทิ้งมาฉันมาเลยจะย้อนคืนมาใหม่ซึ้งใจและขอบคุณที่อุตส่าห์ย้อนมามีกระใจครั้งนี้เสียใจถ้าเธอคิดมาเกินดีขอตัวนะมีธุระจะไปทำอย่าบอกสักคำว่าทำใจไม่ไหวใจมันเสียหายเกินจะยกโทษกันได้ใจดีกับเธอยังทำลายขอทีได้มาไม่อยากเห็นหน้าเธออยู่ซึ้งใจและขอบคุณที่อุตส่าห์ย้อนมามีแก่ใจครั้งนี้เสียใจถ้าเธอคิดมาถูกเองจะไปทำโอ้ยถึงยังไงก็เอาเถอะไม่คิดจะรังเกียจเมื่อเห็นเธอกลับมาอย่างน้อยเมื่อไม่มีใครก็ดีใจอยู่ที่นึกถึงฉันก่อนใครแล้วเราก็เข้าไปที่ร้านแล้วเราก็บอกให้เขาก้อนผมเราออกเขาเรียกว่าลองหวีใช่ไหมสกินเฮดแบบลองหวีแบบทหารนะครับผลที่ได้คือสาวๆจีบเต็มเลย ผู้ชายหายไปผู้ชายกลายเป็นเพื่อนนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาคือมันกลายเป็นเรื่องราวของความขบถในสังคมนะครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งถ้าไม่มีผมจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรขึ้นบ้างกับคนที่อยู่รอบข้างนะครับแล้วก็กลายเป็นภาพที่ทุกคนติดตาสำหรับพอพูดถึงสุกัญญามิเกลในฐานะศิลปินดนตรีก็จะนึกถึงภาพตอนสกินเฮดนะครับตอนนั้นอายุ23ซึ่ง
เราว่าทำอะไรก็ได้ในยุคนั้นนะเด็กวัยรุ่นที่มีอายุก่อน25เนี่ยครับเขาเรียกวัยรุ่นตอนปลายพลังเหลือเฟือมากนะแล้วก็ไม่ได้ยี่ระกับอะไรมากมายเพราะว่าในยุค90เป็นยุคที่เขาเรียก impedance นะครับก็คือประกาศตัวไม่ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของสังคมนะครับไม่ขึ้นอยู่กับกรอบวัฒนธรรมใดๆนะครับเป็นแค่การแสวงหาคำตอบของคนแบบเราฉันจริงใจใครจะมองไม่ดีก็ไม่ดียิ้มให้เธอเป็นเหมือนที่จะยอมไม่อายพูดดังๆมาจากใจว่าฉันชอบเธอไม่รู้ไหมเลยเราได้คำตอบอยู่เสมอนะว่าไม่ว่าจะมีผมหรือว่าไม่มีผมสิ่งสำคัญมันคือสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณแสดงออกว่ามันใช่มันมั่นคงหรือไม่ต่อให้เราผมยาวคนจะบอกว่าเราเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเราได้ทำให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าสันดานดิบของเราคืออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันอยู่ภายนอกไม่ใช่ตัวตัดสินความเป็นปัจเจกชนหรือว่าเป็นตัวตนของคนคนนั้นครับแล้วถ้าเรามองข้ามความเป็นอะไรที่มันตกแต่งอยู่ภายนอกไปได้แล้วเรามองกันให้ลึกถึงสิ่งที่มันอยู่ในความรู้สึกข้างในเรียนรู้กันให้เข้าใจเห็นกันให้ชัดเจนแล้วว่าเราจะเห็นมนุษย์คนนั้นอย่างถาวรและเราก็จะสามารถสัมผัสกับคนคนนั้นได้อยู่สม่ำเสมอโดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปหรือมันจะไม่ใช่ที่เราเรียกกันว่าหน้าไม่ตรงปกพอเราไม่มีปกเรามีแต่ใจอะครับโดยที่ปกเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้แต่ใจเหมือนเดิมอันเนี้ยคือข้อหนึ่งที่เราพยายามจะบอกกับคนหลายๆคนในยุค 90 รวมมาถึงยุคปัจจุบันแต่คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าสุกัญญาบ้าเพราะว่าเราพูดอะไรไปบางทีมันยากสำหรับคนที่จะเข้าใจสิ่งที่เราพยายามจะบอกบางครั้งมันบอกออกมาด้วยคำพูดด้วยความที่เราจะเรียกว่าใช้ภาษาวิลิสมาลาเราก็ไม่รู้จะหาสรรหาอะไรมาได้ก็ใช้วิธีบอกด้วยการกระทำสกินเฮดก็เป็นที่มาของอัลบั้มชุดบูทเล็กนะครับเป็นอัลบั้มแสดงสดซึ่งไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆเลยทั้งสิ้นบูทเล็กแปลว่าดิบนะครับดิบจริงๆคือไม่มีการปรุงแต่งใดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการเรคคอร์ดมาจากขึ้นวิทยุ Pilot Rock เปิดตัววันแรกก็มาขอให้สุกัญญาไปแสดงสดเพราะว่าเป็นการออนแอร์สดคือเอาเสียงเนี่ยออกไปทางวิทยุโดยการเล่นสดจริงๆนะครับก็วันนั้นสุกัญญาก็ไม่สบายแล้วก็ไปแสดงพอไปแสดงปุ๊บมันเสียงมันก็จะออกมาอุ้ยอี้หน่อยเขาก็จะมีการเก็บเสียงไว้เป็นแบบ 2 track เพราะว่ารายการวิทยุทั้งหลายแหละก็จะใช้ 2 track อยู่สมัยนั้นแล้วก็เอา 2 track นั้นน่ะมาดับทำให้มันกลายเป็นคาสเซ็ตนะครับก็คือทำการอัดแล้วก็เอาเทปเสียงที่อัดเทปที่อัดนั้นน่ะเอามาผลิตคาสเซ็ตขายก็กลายเป็นอัลบั้มบูทเล็กซึ่งมีแต่คาสเซ็ตและก็ไม่มีซีดีนะครับปกของมันก็อีกนั่นแหละผสมลงกับการที่เรามีขบถเป็นขบถทางความคิดเป็นขบถต่อสังคมคือในปกนี้มีการสูบบุหรี่ขึ้นปกครับสุกัญญาโดนด่ามากเลยนะทุกคนจะจ้องด่าว่าเราเป็นตัวร้ายในสังคมนะครับเป็นต้นแบบที่ไม่ดีเป็นผู้หญิงที่มีรอยสักใหญ่มากในยุคนั้นนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เป็นศิลปินที่ทำตนไม่เป็นตัวอย่างให้กับคนในสังคมสุกัญญาไม่ได้สูบบุหรี่ขึ้นปกแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวมีในชุด crossover ด้วย
2 ครั้งในชีวิตที่ทำแบบนั้น แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนไม่มีใครทราบว่าทำไมเราถึงได้ขอให้ใช้ปก2 ปกแบบนี้ เราเป็นฝ่ายขอบริษัทน่ารักมากนะครับ Warner Music น่ารักจริงๆก็คือเขาอนุญาตเพราะเป็นสิทธิ์ของศิลปินที่จะขออะไรก็ได้ในการสร้างงานของเขามันเป็นกฎระเบียบของค่ายต่างประเทศครับที่ให้คุณค่ากับศิลปินมากศิลปินในต่างประเทศจะเหมือนกับผู้คุมงานทั้งหมดที่ออกจากตัวเขาแล้วศิลปินเป็นผู้รับผิดชอบดังนั้นเนี่ยทางผู้บริหารของ Warner ในยุคนั้นก็เลยจะเรียกว่าต้องยอมก็ต้องยอมถ้าศิลปินขอนะครับก็เป็นความโชคดีของเราแต่เราก็จะโดนด่าโดนว่าเยอะในสังคมไทยว่าเราได้ทำในสิ่งที่มันไม่เป็นต้นแบบเลยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยมันเป็นการทำงานอาร์ตที่จะสื่อสารหรือสะท้อนบางสิ่งบางอย่างออกไปในรูปแบบของงานเราแค่จะสะท้อนให้คนเห็นว่ามนุษย์เรามีทั้งบวกและลบในตนนะมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่คนในสังคมมักจะมองหาแต่ข้อดีอย่างเดียวโดยไม่ได้สนใจเลยว่าข้อเสียของมันคืออะไรบ้างเราแค่จะพยายามบอกว่าคนอย่างเราโชว์หมดทุกอย่างครับทั้งดีและไม่ดีคุณจะรักเราหรือไม่นั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกด้วยตัวคุณเองไม่ใช่เราไม่ต้องให้เราเลือกที่จะต้องทำให้ตนเป็นคนดีในสายตาคุณหรือใครนี่ไม่ใช่หมายความว่าให้เราเลือกเป็นผู้กระทำแต่เราให้คุณเลือกต่างหากว่าถ้าเราเป็นแบบเนี้ยทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวเราคุณจะเลือกรักเราไหมคุณจะเลือกเสพงานของเราไหมนั่นคือสิ่งที่เราทำไปยุค 90 ก็เป็นยุคที่ก่อเกิดสิ่งเยอะแยะมากมายที่อยู่ในสังคมอันเป็นผลมาจากการที่เขามีอิสระที่เขาจะเลือกมีอิสระที่เขาจะได้มองเห็นทั้งดีและไม่ดีอันเนี้ยเราเชื่อว่าอย่างน้อยไอ้ปก2 ปกนั่นของเราและการสกินเฮดของเราในสังคมยุคนั้นน่าจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เด็กยุค 90 มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากคือทุกคนจะมีความเป็นเอกเทศมากแล้วมันเป็นสีสันที่สวยเราไม่ใช่เอเลี่ยนครับความสวยงามของความหลากหลายของความเป็นมนุษย์ยังมีอยู่เยอะมาก ทำไมแถวข้างหน้าเขามองหน้าเราแปลกๆเห็นหัวโล้นแล้วเป็นยังไงเหรอหัวโล้นก็เสียวได้